สวัสดีครับพบกับรายการ AJK Variety รายการดีๆและสาระดีๆทางช่อง AJK Channel ครับวันนี้เราจะออกเดินทางไปเปรูกันแล้วนะครับก็รถบัสจะออก 9 โมงเช้าไปยังเมืองที่ชื่อว่าโปโนซึ่งเป็นเมืองของเปรูอยู่บนทะเลสาบติกากาเหมือนกันนะครับก็ค่ารถบัสวันนี้ก็30โบลิเวียโนเป็นรถบัสก็สภาพดูโอเคใช้ได้นะครับก็ถือว่าดีแล้วนะครับก็ตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน้าสถานีรถบัสตรงนี้นะครับก็คิดว่าอีกไม่นานเดี๋ยวคงจะได้ออกไปกันนะครับเดี๋ยวเจอกันที่เปรูนะครับท่านผู้ชมนี้ไปนะครับก็จะเป็นชายแดนของเปรูนะครับแล้วก็หลังจากผ่านโบลิเวียมาตอนนี้เราก็เข้าเปรูแล้วนะครับก็เขาให้สแตมป์ที่โบลิเวียเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ข้ามมาปั๊มที่เปรูนะครับตอนนี้ผมก็เดินข้ามมายังฝั่งเปรูเรียบร้อยแล้วนะครับมีเบียร์ของคุสโก้ต้อนรับอยู่ตรงหน้าเลยตื่นเต้นแล้วนะครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่เปรูแล้วนะ Bienvenidos al Peru ยินดีต้อนรับสู่เปรูครับและที่เปรูนี้เองจะเป็นประเทศสุดท้ายสำหรับการผจญภัยของเราในทริปนี้นะครับที่ผ่านมาเราผ่านทั้งประเทศที่ร่ำรวยสุดในอเมริกาใต้อย่างชิลีรวมไปถึงประเทศที่ยากจนสุดในอเมริกาใต้อย่างโบลิเวียเปรูนี้เองครับจะถือว่าเป็นประเทศที่อยู่กึ่งกลางทางเศรษฐกิจระหว่างโบลิเวียกับชิลีและมาตรทางเศรษฐกิจของไทยและเปรูนั้นค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากอย่างเหลือเชื่อในมุมของรายได้เฉลี่ยต่อหัวเป็นเหตุให้โครงสร้างพื้นฐานโดยภาพรวมของเปรูนั้นดีกว่าโบลิเวียอย่างที่ภาษาชาวบ้านแถวแคลิฟอร์เนียนะครับเรียกว่า significant หรือมีนัยสำคัญนั่นเองครับสำหรับสกุลเงินของเปรูนั้นจะใช้สกุลที่เรียกว่า Nuevo Sol หรือเรียกสั้นๆว่า Sol ซึ่งแปลว่าพระอาทิตย์นั่นเองครับโดยในปี 2012 ขณะที่ผมเดินทางนั้นอัตราแลกเปลี่ยนจะอยู่ที่ 2.5 โซลต่อ1ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ12บาทต่อ1โซลนั่นเองสำหรับในปี 2022 ขณะที่ผมตัดต่อเนี่ยครับอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ 3.88 โซลต่อ1ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ9บาท20สตางค์ต่อ1โซลซึ่งนับได้ว่าเงินบาทเราแข็งค่ากว่าเงินโซลขึ้นมากตลอดเวลา10ปีที่ผ่านมานั่นเองครับสำหรับผู้ถือพาสปอร์ตไทยนั้นการเดินทางเข้าเปรูไม่จำเป็นต้องใช้วีซ่าโดยสามารถเข้าประเทศได้นานถึง90วันเลยทีเดียวเอาละครับตอนนี้การผจญภัยของเรามาถึงส่วนสุดท้ายแล้วเรามาติดตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรรอผมอยู่ที่เปรูนี้บ้างเชิญทุกท่านติดตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับนี่แหละครับท่านผู้ชมใจกลางเมืองปูโน่ครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่จบแค่นั้นเพราะวันนี้เราต้องมาหาทัวร์หาอะไรพวกนี้อยู่นะครับก็ผมมาวันนี้มาหาข้าวกินแต่มาถอนเงินชั่วคราวก่อนนะครับเราก็ได้โรงแรมของเราแล้วนะครับราคาก็ไม่แพงราคา30โซลนะครับก็คือ1โซลราคาประมาณ12บาทเมืองไทยนะครับก็ถือว่าราคาโอเคครับโรงแรมตอนนี้เราก็อยู่ย่านถนนที่เป็นถนนคนเดินใจกลางเมืองนะครับเดี๋ยวเราจะหาอาหารกินกันก่อนนะครับวันนี้เราหิวแล้วนะครับในส่วนการผจญภัยในเปรูของผมนั้นจะเริ่มต้นจากเมืองปูโน่ซึ่งเป็นอีกเมืองริมทะเลสาบติติกากาฝั่งประเทศเปรูนั่นเองก็ไหนผมว่าผมไปชมทะเลสาบแห่งนี้ที่โบลิเวียมาแล้วไม่ใช่หรอกเหรอแล้วผมจะมาดูทะเลสาบแห่งเดิมในอีกประเทศไปเพื่ออะไรกันถ้าหากว่าที่ปูโน่เนี่ยมันไม่มีอะไรผมคงไม่แวะหรอกจริงไหมครับในวันที่ 18 กรกฎาคมผมออกจากโคปาคาบาน่าแต่เช้าเพื่อให้ถึงปูโน่ในช่วงเที่ยงเพื่อหาอะไรทานเป็นข้าวเที่ยงหาโรงแรมจองรถทัวร์ต่อไปยังเมืองคุสโกพร้อมทั้งจองทัวร์ไปชมซิยูสตานีซึ่งเป็นโครงสร้างสุสานในยุคโบราณก่อนอาณาจักรอินคาเรืองอำนาจและชมอาทิตย์สะดงกันณเวลาเย็นของวันนั้นเลยนะครับก่อนที่จะกลับมานอนพักเอาแรงที่ปูโน่เพื่อไปชมเกาะต้นกกกลางทะเลสาบติติกากาของชาวอูโรสที่อยู่ไม่ไกลจากใจกลางเมืองปูโน่ในวันรุ่งขึ้นนั่นเองครับก่อนที่จะเดินชิลๆชมเมืองในช่วงบ่ายและเย็นของวันนั้นนั่นเองนับเป็นอันเสร็จสิ้นแผนการของผมที่ปูโน่ก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังเป้าหมายที่คุสโกซึ่งเป็นย่านจุดหมายหลักของผมในเปรูนั่นเองครับแต่ก่อนที่เราจะไปพบกับความยิ่งใหญ่อลังการของมาชูพิกชูที่ย่านเมืองคุสโกนั้นเรามาชมกันดีกว่าครับว่าที่ปูโน่แห่งนี้จะมีอะไรรอผมอยู่บ้างเราไปชมกันพร้อมๆกันเลยนะครับPuedo ver, pero
gracias ก็ร้านของในเปรูนะครับก็อยู่ที่ร้านอาหารจีนก็จะมีเนี่ยนะครับผมสั่งข้าวผัดไปแต่ว่าเขาแถมซุปแถมเกี๊ยวอะไรมาให้ด้วยสั่งกินคาโคล่ามาดื่มเมื่อไหร่มาเปรูก็ไปดื่มเจ้านี่นะครับราคาดูแล้วได้สัก8 โซนะครับ8 โซก็ประมาณ100แต่แถมซุปมาด้วยก็น่าจะโอเคนะครับแล้วแต่ว่าข้าวผัดที่นี่รสชาติจะเป็นยังไงอาหารจีนที่จะใช้ได้เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับถามว่ารสชาติเป็นยังไงอะครับทั้งตัวน้ำซุปกับข้าวผัดในความเห็นผมว่ามันแอบจืดไปนิดนึงสำหรับคนไทยแต่ก็ไม่ใช่ว่ากินไม่ได้นะครับก็พอกินได้ถ้าเราใส่ซีอิ๊วปรุงสักหน่อยก็น่าจะโอเคกว่านี้นะครับตอนนี้ผมอยู่บนรถบัสนะครับกับทัวร์ที่จองไว้กับทางโรงแรมเพื่อที่จะไปยังซิยูสตานีนะครับสถานที่นี้ก็คือเป็นหลุมศพของอาณาจักรอินคาโบราณสร้างในสมัยประมาณปี 1300 นะครับก็ค่อนข้างจะเก่าแก่ทีเดียวซึ่งเขาเชื่อกันว่าเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างของอาณาจักรอินคาที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับแล้ววิวที่คุณเขาว่าสวยมากเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคือตอนนี้ผมก็เพิ่งขึ้นรถบัสมานะครับซื้อทัวร์กับทางโรงแรมราคา30 โซนะครับก็ไม่แพงเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปกันดีกว่านะครับTambién se encuentra, mire aquí, esta piedra negra. En cualquier lado, basalto. Las herramientas, los pulidores, los martillos estaban hechos de basalto. Si vamos a los museos. ก็หลังจากที่เราไปดูหลุมศพโบราณที่ซิยูสตานีกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ส่วนหนึ่งของทัวร์ก็คือเขาจะพามาที่หมู่บ้านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านของคนท้องถิ่นยังเลี้ยงสัตว์ยังเลี้ยงอะไรกันอยู่เหมือนเดิมนะครับก็อันนี้ก็เป็นอาหารที่เขาเตรียมไว้ให้ทานด้วยนะครับก็เขาเชิญชวนให้ชิมขนมปังเขาเชิญชวนให้กินพวกมันฝรั่งที่เขาทำเองด้วยนะครับก็รสชาติก็อร่อยใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองกินให้ดูก็ได้ชิ้นหนึ่งขนมปังอันนี้คือขนมปังนะครับAtención, miren a los นุ่ม neumáticos del อร่อย techo. กรอบสุดยอด Hay tormenta รสชาติคล้ายๆขนมบ้านเรานะครับผมว่า Okay, and people here still eating what ancient people used to eat. Okay, they eat the clay. This is an edible clay. Special clay. It has minerals. Okay, it's they supplement their diet eating the clay. Very healthy. ตอนนี้นะครับผมอยู่บนถนนชื่อว่าถนนเปรูนะครับก็คือเป็นถนนผู้ผิดนะครับถนนลิมาซึ่งเป็นถนนเส้นหลักของนักท่องเที่ยวที่นี่นะครับก็คือตกเย็น6 โมงเย็นเวลาเนี้ยนะครับก็จะมีทั้งชาวลิมาชาวปูโนเองแล้วนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเดินกันได้ฝักไขว่แล้วตรงนี้ก็มีร้านอาหารมีพวกทัวร์มีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันว่าจะกินร้านไหนดีนะครับก็นั่นแหละครับแต่ก็น่ากลัวนิดหนึ่งเหมือนกันก็ต้องระวังตัวดีๆเหมือนกันนะครับบางทีมิจฉาชีพก็มีบ้างก็ต้องระวังตัวเองนะครับ ผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาดื่มอาปินะครับซึ่งเป็นเครื่องดื่มของแถบนี้นะครับทำจากข้าวโพดสีเป็นอย่างนี้ครับม่วงๆถึงก็หอมใช้ได้น่าจะอร่อยดีนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันรสชาติจะเป็นยังไงอร่อยมากจริงหวานกลิ่นแบบแปลกๆแต่ว่ามันหวานดีครับอร่อยแปลกใหม่ดีไม่เคยกินรสชาตินี้มาก่อนเลยได้มาดื่มร้านนี้อากาศอย่างเงี้ยนะครับก็แก้ไม่ดีนะครับร้อนๆในอากาศอย่างเงี้ยรสชาติหวานๆไม่เลวนะไม่ต่างอะไรกับดื่มกาแฟเลยแต่มันร้อนนี่นะต้องมาเรียกจะนี่มันร้อนอร่อยดีนะใครมาต้องลองกินได้ครับพี่แนะนำ
ตอนนี้เราอยู่บนรถตู้เบนซ์อย่างดีนะครับก็เตรียมตัวไปทัวร์เกาะอูโรสกันนะครับก็อีกสักหน่อยไปจนถึงเนี่ยเขาจะต้องไปรับคนจากโรงแรมอื่นๆอีกนะครับเดี๋ยวเราไปกันละกันวันนี้20โซเลสเองนะครับก็ที่ผมจองกับโรงแรมไม่แพงเลยเดี๋ยวไปกันดีกว่านะครับเนี่ยนะครับท่านผู้ชมลงมาถึงแล้วนะครับก็พวกเกาะเหล่านี้คือเกาะของชาวอูโรสที่อยู่กลางทะเลสาบทิทิกาก้านั่นเองนะครับก็เกาะสร้างมาจากต้นกกที่หาได้ทั่วไปนะครับคุณไกรเมื่อวานก็บอกว่าในทะเลสาบเนี่ยมีต้นกกอยู่ตั้ง 3,600 เฮกเตอร์นะครับก็เขาก็เอามาสร้างเกาะนี้กันแล้วเขาบอกว่าบนเกาะเนี่ยมีครบทุกอย่างนะครับไฟฟ้าก็มีแม้กระทั่งโบสถ์โรงเรียนมีหมดเลยนะครับโรงแรมก็มีนะครับแต่คงจะแพงหน้าดูเห็นเขาบอกว่าเกาะนี้สร้างมาเพื่อนักท่องเที่ยวไม่ใช่ว่าสร้างเพื่อนักท่องเที่ยวหรอกครับคือเขาอยู่กันมานานแล้วแต่ว่าเขาปรับปรุงให้แบบเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ค่อนข้างจะขึ้นชื่อและปูโน่นี่เองนะครับก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับ2ของเปรูรองจากคุสโกนะครับแล้วคุณไกเมื่อวานก็พยายามจะพูดมากบอกว่าเปรูไม่ได้มีแค่มาชูพิชูซึ่งก็จริงนะครับไม่ได้มีแค่มาชูพิชูยังมีอย่างอื่นให้คุณได้ค้นหาอีกเยอะแยะขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะมาค้นหามันไหมแค่นั้นเองนะครับวิธีที่เขาใช้ในการสร้างเกาะต้นกกนะครับก็อย่างที่ท่านเห็นในวิดีโอเนี่ยครับเขาก็จะตัดตัวแพรของต้นกกอันเล็กๆ 3-4 อันมาต่อกันแบบนี้นะครับแล้วก็เอาไม้มาทำเป็นตัวคล้ายๆกับฐานรากที่เอาไว้ยึดโครงสร้างของเขาแล้วก็รอสักประมาณเดือน2 เดือนนะครับให้ตัวต้นกกเนี่ยมันเจริญไปยึดดินกลายเป็นอิฐบล็อกที่แข็งแรงเป็นฐานรากที่ค่อนข้างแข็งแรงก่อนที่จะเอาฟางต้นกกนะครับมาปูแล้วก็สร้างทับไปนับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับอันนี้เป็นส่วนใกล้รากของต้นกกนะครับก็เขาบอกว่ากินได้เราดูแล้วแต่ว่าเป็นยังไงกินได้นะครับรสชาติก็โอเคนะซูก้ามาเมื่อกี้นะครับเขาก็พาเราดูในบ้านนะครับก็บ้านก็สร้างกันแบบง่ายๆก็อย่างที่เห็นนั่นนะครับก็เขาบอกว่าเวลาฝนตกน้ำไม่รั่วนะครับก็น่าทึ่งเหมือนกันส่วนหน้าหนาวก็หนาวนิดนึงก็ใช้วิธีแต่งตัวใส่เสื้อผ้าหนาๆหลายๆชั้นเอานะครับแถวนี้ก็ยังมีโรงเรียนมีโบสถ์มีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็อยู่กันแบบเรียบง่ายส่วนที่เห็นไฟฟ้าตรงนี้นะครับก็เอามาจากไหนเอามาจากแผงโซลาร์เซลล์ที่อยู่แถวนี้นะครับนี่ก็มีอินเวอร์เตอร์ที่เอาไว้แปลงไฟฟ้ากระแสตรงเป็นกระแสสลับด้วยนะครับก็เป็นชีวิตที่ค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวนะครับแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าจากที่คุยกับคุณเจ้าของบ้านเขาบอกว่าอาทิตย์หนึ่งเขาจะไปที่แผ่นดินใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับเพื่อซื้ออาหารซื้ออะไรมาทำกินกันนะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวเลยนะครับสังเกตเห็นได้ชัดเจนจากการมาเปรูนะครับก็คืออุตสาหกรรมท่องเที่ยวของเขาที่ดูค่อนข้างจะพัฒนาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับมีระบบไกด์ระบบอะไรที่ค่อนข้างดีเลยแม้ว่ามันอาจจะไม่แท้แต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่นำรายได้เข้าประเทศเขาได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับถึงแม้หลายคนจะบอกว่าเกาะอูโรสเป็นที่ที่ค่อนข้างจะเป็นไปด้วยท่องเที่ยวแล้วมันก็ดูไม่แท้มากเท่าไหร่นักนะครับแต่ผมว่าการได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของคนที่นี่มันก็เป็นอะไรที่ไม่เลวเหมือนกันนะครับเพราะว่าการมาเที่ยวมันก็คือการมาเรียนรู้มันคือการเรียนในโรงเรียนชีวิตผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าที่จะมานะครับอย่าให้คิดว่ามันดูแบบเอื้อนักท่องเที่ยวมากเกินไปเลยนะครับผมอยากให้มองว่าเป็นการมาเพื่อมาเรียนรู้มากกว่านะครับตลาดนะครับตลาดกลางของเมืองนี้นะครับก็
สั่งอาหารเที่ยงที่เขาเรียกว่าเมนูนะครับก็คือมันเป็นชุดมีทั้งซุปมีทั้งอาหารหลักซึ่งเขาบอกว่าเป็นมะเท้านะครับกาซิสก็เขาบอกว่าราคาแค่3 โซ 50 ตามเซนติโมสแค่นั้นเองนะครับถูกมากเลยอย่างเงี้ยลุงที่มากินตั้งนานครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ เราประเดิมตอนแรกกันด้วยซุปก่อนนะครับประเดิมตอนแรกกันด้วยซุปซึ่งก็จะมีเส้นสปาเกตตี้นะครับ แล้วก็มีเนื้อวัวผมลองชิมน้ำซุปดูแล้วนะครับรสชาติก็คล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวบ้านเรารสชาติเข้มข้นดีนะครับถ้ามาเปรูรับประกันว่าไม่อดตายอาหารรสชาติดีเยี่ยมเทียบกับของประเทศอื่นนะครับต้องบอกก่อน No come la gustó. น่าสนใจอร่อยมากเลย มากินแบบชาวบ้านก็ดีอย่างเงี้ยนะครับเยี่ยมไม่แพงด้วยถูกดีนะครับส่วนเมนูนี้นะครับก็คือโลโมโซชาโดอันโด่งดังของเปรูนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงแต่คิดว่าคงจะอร่อยนะครับ ถูกใจคนไทยอย่างผมครับอร่อยอร่อยเหลือเกินครับถูกด้วยเยี่ยม เย็นเนี้ยนะครับเราก็จะกินอัลปาก้ากับเป็นสเต็กอัลปาก้านะครับโรเมก้าเดอัลปาก้านะครับก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับก็จะมีมันฝรั่งทอดแล้วก็มีเนื้ออัลปาก้ากับกล้วยเชื่อมด้วยนะครับราดซอสหน้าตาน่ากินทีเดียวจานนี้รวมไซส์ด้วยก็ราคา35 โซนะครับค่อนข้างจะแพงอยู่เหมือนกันจะลองดูกันดีกว่าว่ารสชาติเนื้ออัลปาก้ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยนะครับเนื้ออัลปาก้าบนซ่อมผมลองชิมดูก่อนว่าเนื้อรสชาติจะเป็นยังไงนะครับมากรสชาติอยู่ระหว่างเนื้อหมูกับเนื้อวัวนะครับมันอาจจะไม่นุ่มมากเหมือนเนื้อวัวแต่มันก็จะไม่ขนาดเนื้อหมูครับผมว่าอยู่ที่กลางระหว่างหมูกับวัวใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยดีกว่าลามะบ้าน ก็เนี่ยแหละครับ 2 วันชิลๆที่ผ่านไปกับปูโน่นะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีกับประเทศใหม่ในเปรูนะครับเป้าหมายต่อไปในย่านเมืองคุสโกจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญทุกท่านติดตามกันต่อไปได้เลยนะครับถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมคุสโกครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือปราซาเดออามาสของคุสโกเนี่ยนะครับที่นี่นะครับท่านผู้ชมก็คือเมืองโอเยนเตตัมโบนะครับท่านผู้ชมครับกว่าจะปีนขึ้นมาถึง